ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของจิ๊บนะคะจิ๊บจำได้ว่าเคยมีคนขอให้จิ๊บเหมือนกับว่าทำทูทอเรียลว่าม้วนผมยังไงนะคะที่ปกติเวลาจิ๊บม้วนอะแล้วจิ๊บจะบอกว่าจิ๊บอะตั้งแต่ตอนนั้นคือเราได้ฝึกหัดมามากขึ้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นจิ๊บคิดว่าจิ๊บน่าจะทำมันได้ดีขึ้นกว่าวิดีโอแรกๆที่จิ๊บเคยพยายามม้วนผมนะคะชุดนี้จิ๊บพยายามหาใส่ชุดสีขาวๆนะคะเพื่อที่จะให้เห็นผมชัดที่สุดนะคะอย่างแรกเลยนะคะในการม้วนผมที่ดีนะคะก็คือเราต้องหวีผมให้มันดีอะทุกคนให้มันเรียบให้มันแบบสางได้นะคะผมอาจจะเบี้ยวบ้างนะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราตัดกันเองค่ะช่วงโควิดนะคะอันนี้นะคะเป็นแกนของ Vodana 40 มิลหรือเซน40 มิลไม่รู้นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันคือแกน40นะคะตั้งไว้160นะคือความจริงมันอาจจะไม่ได้ต้องร้อนขนาดนี้ก็ได้แต่นี้คือด้วยความที่เราอยากรีบให้มันร้อนแล้วก็รีบทำเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะว่าเป็นยังไงก็เลยตั้งไว้ประมาณ160นะคะพอไฟกระพริบแล้วเนี่ยมันก็คือแปลว่าโอเคพร้อมนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนว่าเวลาจะม้วนผมแกนม้วนผมสำคัญมากแบบความเป็นความตายอย่างนั้นเลยเพราะว่าจิ๊บเคยใช้แกนม้วนผมของยี่ห้ออื่นนะคะที่มันไม่เวิร์กเลยจริงๆคือแกนม้วนผมที่ดีอะเวลาผมม้วนเข้าไปแล้วมันควรจะลื่นคือแบบบางครั้งอะถ้าเราม้วนผมได้ไม่ดีอะมันไม่ใช่ว่าฝีมือเราไม่ดีอย่างเดียวนะมันคือแบบเครื่องมืออุปกรณ์มันไม่โอเคด้วยประมาณนั้นเนาะคือถ้าให้แนะนำนะคะยี่ห้อ Vodana โอเคเลยนะตัว Creation ที่เพื่อนจิ๊บใช้ก็ดีนะคะอันนี้จิ๊บจะแบ่งผมนะคะเป็นครึ่งหนึ่งจิ๊บอาจจะต้องมองแบบกล้องหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ชินเวลาแบ่งอย่างนี้นะทุกคนแบบไม่รู้จะมองเห็นยังไงแทนที่จะแบ่งอย่างนี้ให้แบ่งเป็นบนล่างอะประมาณนั้นนะคะแกน40น่าจะเป็นแกนที่ใหญ่ที่สุดแล้วแหละ40ก็โอเค38ก็โอเคนะคะอยู่แล้วแต่คนชอบนะแต่ที่จิ๊บซื้อ40มาเพราะว่ามันลดราคาแค่แกนนี้สไตล์ที่จิ๊บชอบอะคือให้มันดูแบบธรรมชาติปล่อยๆคือไม่ต้องแน่นรอนไม่ต้องแน่นมากนะคะเพราะฉะนั้นจิ๊บจะจับผมแบบหน่อยหนึ่งอะเยอะหน่อยหนึ่งนะคะก็คืออันนี้ไปทั้งหมดเลยอันนี้เพื่อนๆต้องดูด้วยนะว่าตัวเองใช้แกนเท่าไหร่ถ้าแกนเล็กกว่านี้นะคะอาจจะต้องแบบแบ่งผมเป็น2อันอะไรพวกเนี้ยตอนที่ตัวเองมาฝึกม้วนนะก็แบบพยายามหาคนที่แบบเขาจะสอนช้าๆนะจนกระทั่งตอนนี้นะคะเราคิดว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สอนช้าๆนะคะเอาไอ้ตัวหนีบอะไว้ข้างนอกอะที่กำลังเฟซหน้าเพื่อนๆอยู่ใช่ไหมคะอันนี้คือดึงผมนะขออนุญาตมองกระจกตรงนี้หน่อยเพราะว่าไม่งั้นมองไม่เห็นไม่ได้ต้องโคนมากอะจะกลางไหมขึ้นเหนือกลางมานิดนึงนะคะแล้วก็ม้วนเข้าปึ๊บอันนี้นะม้วนเข้าปึ๊บแล้วคือถ้ามันเป็นแบบแกนม้วนผมที่ไม่ดีอ่ะมันจะม้วนไม่ไปทุกคนประมาณนั้นนะนี่แล้วจิ๊บก็จะเห็นตรงนี้ว่าจิ๊บจะค่อยๆง้างนิดนึงง้างเสียงแบบง้างนะคะง้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วให้มันแบบม้วนให้ได้รอบหนึ่งอ่ะพอม้วนได้รอบหนึ่งเสร็จนะเอาให้ตรงนี้มันหลวมๆหน่อยนะแล้วก็หมุนลงเห็นปะแล้วก็หมุนกับแล้วก็ง้างนะแล้วก็หมุนกลับเข้าไปอีกเห็นปะปึ๊บแล้วก็ม้วนตึ๊บอย่างนี้ค่ะเข้าใจไหมอะแล้วก็ออกแล้วก็หลุดแต่คือความจริงอะเราควรจะหนีบปลายขอโทษทีหนีบปลายไหม ไม่ควรจะมาเป็นคนสอนคนอื่นนะคะแต่ว่านี่เห็นปะอันนี้ก็คือม้วนแล้วอันนี้คือมันดูแบบโล้นมากคือมันดูแบบไม่แน่นเลยแต่ว่าสำหรับจิ๊บคือจิ๊บชอบอย่างนี้นะคะแล้วถ้าให้เพื่อนสังเกตนะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำถูกความยาวของผมอะที่ม้วนแล้วอะมันไม่ควรจะต่างกันมากกับความยาวของผมที่ยังไม่ม้วนเห็นไหมคะคือถ้าสมมติว่าเราทำลอนที่แบบแน่นเกินไปอะสมมติว่าจิ๊บลองทำนี้นะอันนี้จะเป็นลอนแบบม้วนแบบไม่มีเทคนิคใดๆเลยนะก็คือสมมติว่าดึงมาปลายผมสุดแล้วก็ม้วนขึ้นนะอันนี้คือจะม้วนแบบผิดเลยนะม้วนแบบผิดคือม้วนไม่ได้ด้วยซ้ำเห็นปะแบบอ้าวร้อนอ้าวแต่ว่าเห็นปะเห็นถึงความต่างของแบบความยาวไหมอันนี้มันจะเห็นไหมคะระยะทางมันจะสั้นนะคะส่วนอันนี้คือความจริงเขาก็เป็นลอนนะให้ดูเขาก็เป็นลอนนะแต่ว่าความยาวของเขามันจะต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าม้วนสไตล์ที่แบบจิ๊บชอบม้วนนะคะคือผมความยาวของผมมันจะยังเหมือนเดิมเอาไอ้ตรงเนี้ยอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะไอ้หน้าที่เป็นหนีบหันมาข้างนอกนะคะแล้วก็หนีบผมหนีบอย่างนี้เลยนะแล้วก็ตรงเนี้ยปล่อยได้นะหมุนรอบนึงหนีบเห็นไหมคะคือใช้ตรงเนี้ยคลายเขาให้ได้ประมาณทบรอบนึงนะแล้วก็ดึงออกตึ๊บแล้วก็ม้วนเขาแบบคลายไปด้วยแล้วก็ม้วนไปด้วยอีกรอบนึงตึ๊บรอเวลาม้วนออก
แล้วก็ตรงปลายหนีบหน่อยนึงหนีบปลายนิดนึง1 2 3 4 5เห็นไหมเพื่อนเห็นความยาวที่ต่างกันปะนี่คือแบบม้วนแบบเทคนิคของเรานี่คือม้วนแบบไม่ใช่เทคนิคอันนี้นะคะก็คือจิ๊บปล่อยผมมาตะกี้ลงมาแล้วเนาะผมที่ไอ้นี่ม้วนไปแล้วก็คือจิ๊บปัดไปไว้ข้างหลังนะคะเดี๋ยวจิ๊บเข้าไปใกล้ๆให้เพื่อนๆเห็นหน่อยนึงนะตึ๊บคือความจริงถ้าจิ๊บแยกผมมันจะเห็นง่ายกว่านี้จิ๊บขอโทษอ่ะอันนี้คือเราม้วนพันรอบนึงใช่ไหมคะแล้วจากนั้นปล่อยทิ้งไว้นิดนึงดึงออกนี่คือไม่ได้จับอะไรตรงนี้เลยนะแค่ดึงมันแบบม้วนลงออกนะคะแล้วก็ง้างหน่อยนึงแล้วก็หมุนนะคะก็คือให้ผมมันหมุนเข้าไปเองเราไม่ได้จำเป็นต้องหมุนอะไรมากหมุนตรงนี้ก็ได้ก็หมุนรอบนึงแล้วก็หมุนออกแล้วก็ระวังร้อนเด้อแล้วก็จับอย่างนี้นะคะเอาตรงปลายอ่ะจัดการปลายนิดนึงก็คือให้มันร้อนๆหนึ่งก็ปล่อยเห็นปะความยาวมันก็จะพยายามแบบเท่าๆกันนะคะถ้าถามว่าแบบม้วนเข้าม้วนออกไหมคะอะไรยังไงคือส่วนตัวจิ๊บอะค่ะจิ๊บชอบแค่ม้วนออกอย่างเดียวอยู่แล้วแต่สไตล์ที่แต่ละคนชอบด้วยนะถ้าม้วนเข้าม้วนออกอะผมมันก็จะดูแบบมีวอลลุ่มหน่อยนึงอะไรพวกนี้หน่อยนึงเนาะแต่ว่าส่วนตัวจิ๊บชอบสไตล์แบบแค่ม้วนออกอย่างเดียวจิ๊บรู้สึกว่ามันดูสบายกว่ามันดูแบบธรรมชาติกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะจิ๊บชอบม้วนออกเนาะจิ๊บรู้สึกว่ามันแบบเปิดหน้าในจังหวะที่ถูกอธิบายไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะเทคนิคอะมันคืออยู่การที่แบบตรงนี้เราไม่ง้างมากเกินไปน้อยๆแล้วก็แบบงับแค่ในจังหวะที่พอดีอะอย่างเงี้ยก็ปล่อยผมปล่อยหน้าเนี่ยจิ๊บมีปัญหามากแต่จิ๊บจะลองทำอย่างนี้นะคะเอาขึ้นแล้วก็หมุนรอบนึงแล้วก็ดึงออกโอ้ yes yeah ได้แล้วได้อยู่เด้อโอเคเห็นไหมแล้วเทคนิคนะถ้าใครที่มีที่หนีบผมแบบที่หนีบให้ผมเรียกไงคะผมตรงอะใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะแต่ด้วยความที่จิ๊บไม่มีจิ๊บก็จะใช้นี้นะปัดผมส่วนบนนะไปข้างนึงใช่ไหมคะแล้วเอาผมส่วนล่างอะมาทำให้แบบเป็นเดนต์อะอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้อะไรแค่เอาเขาไปอย่างข้างล่างนะให้มันเป็นเดนต์อย่างเงี้ยนะแล้วค่ะเนี่ยมันจะช่วยเหมือนเพิ่มวอลลุ่มให้ตรงนี้แล้วเอาผมกลับมาแล้วก็จะดูผมแบบมีวอลลุ่มขึ้นนะคะสำหรับคนผมรีบนะคะแบบดิฉันนะคะข้างนี้นะคะก็คือม้วนเสร็จแล้วนะคะม้วนออกคือจิมม้วนเอาด้านนี้ออกนะแล้วก็หันปุ๊บนะค่อยๆแงบหน่อยนึงแงบแล้วก็พลิกออกแล้วก็ม้วนเข้ากลับมาถ้ารู้สึกว่าแบบหนีบสั้นไปก็เอาหมุนเข้ามาข้างบนหน่อยนึงก็ได้ตรงปลายเมื่อก่อนจิมไม่เคยทำเลยนะแต่ว่าทีหลังพอมาเริ่มทำก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสร้างความแตกต่างมากดูเรียบร้อยรอนมันดูระเบียบนะคะอันนี้คือแบบเบสิกสุดนะจิ๊บเคยเห็นคนที่แบบพับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าแบบเราไม่ได้ขนาดนั้นนะคะอันนี้เป็นแบบเรียกว่าม้วนผมเบสิกนะคะนี่ต้องเป็นชื่อวิดีโออย่างนั้นนี่หนีบผมยังหนีบไม่เข้าเต็มเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะเราจะไปเท่าที่เรามีนะคะเอาตัวจะงอยเล็กๆนะคะที่เหลืออยู่ม้วนแล้วนะรอบนึงแล้วก็ปล่อยลงโอ้เย่อันนี้ใกล้ๆคนผมนิดนึงนะเพราะว่าเวลาเราฟลิปมันจะได้ปิดได้ง่ายๆนะคะเสร็จแล้วเราก็จัดความเรียบร้อยนะคะวิธีของจิ๊บนะคือจิ๊บจะเอาเนี่ยมือนะม้วนคือความจริงมันแล้วแต่คนบางคนก็ขยำบางคนก็ม้วนแต่คือจิ๊บว่าม้วนเพราะว่าด้วยความที่เราหมุนรอนไปทางเดียวกันนะคะมันจะม้วนได้อยู่แล้วก็ม้วนจิ๊บเคยเห็นที่ช่างที่ร้านค่ะใช้เคลย์แบบจัดทรงแล้วก็ขยำแล้วก็เนี่ยให้มันเด้งๆอะไรพวกเนี้ยแต่ส่วนตัวจิ๊บแบบแค่อย่างนี้โอเคนะคะแล้วก็เนี่ยด้านออกหน่อยอย่างนี้ทำนี้แล้วก็ด้านออกหน่อยประมาณนี้นะคะก็ดึงถ้ามีอันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยน้องมันไม่ได้เด้อเราก็ทำใหม่อีกรอบแต่ทำแค่ตรงส่วนปลายนะคะแต่ก็เหมือนเดิมเนี่ยฟลิปออกแล้วก็เสร็จแล้วตึ้งอันนี้แล้วเราก็ปิดนะคะวางด้วยความระมัดระวังแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ปกติจิ๊บจะใช้มีจังเซนนะคะรุ่นเนี้ยเขาบอกว่าแบบเหมือนก็เป็นรุ่นสำหรับคนแบบผมมันนู่นนี่นั่นซึ่งจิ๊บแบบผมมันมากแต่ว่าจิ๊บรู้สึกว่าสูตรเนี้ยจิ๊บงั้นสูตรที่จิ๊บชอบนะคะคือสูตรสีส้มตอนที่จิ๊บเรียนที่เกาหลีจิ๊บมีเพื่อนเกาหลีคนนึงเขาแบบย้อมผม
แบบกัดผมเลยอะแต่อยู่วันหนึ่งคือแบบเขาแบบจิ๊บยูมาจับไอคือเขาพูดภาษาไทยได้เขาเฮ้ยยูมาจับผมไอแล้วจิ๊บเฮ้ยทำไมผมแบบลื่นขนาดนี้นะคะคือเขาใช้ตัวมิสอ่านชื่อไม่ได้มิจังเซนนะคะสีส้มตัวสูตรออริจินอลทุกคนตัวนั้นดีมากดีแบบจิ๊บเคยกัดผมเหมือนกันนะคะแล้วแบบผมเป็นวุ้นอะแต่ใช้ตัวนั้นอะคือผมดูแบบสุขภาพดีอยู่แบบมันจะหลอกตาให้ผมดูสุขภาพดีนะคะสางๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราไม่ชอบให้มันแบบอย่างที่บอกเราไม่ชอบให้มันแน่นจิ๊บสามารถทำให้ตรงนี้มันเป็นเดนข้างหลังอีกได้นะมันจะทำให้ตรงนี้ดูมีวอลลุ่มหน่อยนึงแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะคะเอาเป็นว่าให้ดูรอนมันก็จะได้อย่างนี้นะคะคือรอนมันจะดูธรรมชาติมากทุกคนจิ๊บรู้สึกว่าผมทรงนี้คือสวยจริงๆคือต้องปล่อยให้เขาคลายตัวสักพักนะคะใช่โอเคใช่นี่คือแบบพยายามแบบอัฟเฟิร์มตัวเองว่าโอเคทำได้อยู่นะดูได้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอตัวต่อไปของจิ๊บนะคะเอาเป็นว่าวันนี้จิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย